สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับในวันนี้เราจะตั้งใจบน Redux และ Redux คืออะไรใช้อย่างไรและจะใช้วิธีถ้าเกิดว่าอยากใช้ Redux หรือใช้ useContext หรือใช้วิธีของ state หรือใช้วิธีของ reducer ธรรมดาใช้วิธีทั้งหมดใช้วิธีและ pros and cons เพื่อทุกที่อะไรครับและอยากแสดงว่า documentation ของ Redux ไปที่ไหนครับไปถึง redux.js.org ไปที่นี่ได้ครับและมี introduction getting started with Redux และเป้าหมายของเราคือสร้างวิธีแบบนี้ใช้ Redux ได้ครับและใช้อย่างไรผมจะแสดงว่าทั้งหมดวิธีวันนี้ครับโอเค so เราจะเริ่มกับผมสั่ง app.js แล้วครับและข้างใน app.js มี Redux example และมี counter ที่นี่และ counter มีแค่h1 counter มี counter value และมี3 button ที่นี้ button ของ increment decrement และผมอยากแสดงว่า toggle button ที่นี้ด้วยครับ so ที่เด็กผมอยากแสดงว่าใช้ฟังก์ชันของ useState ใช้ useState ที่เด็กและหลังจากนั้นจะใช้วิธีของ useReducer และหลังจากนั้นใช้วิธีของ useContext และหลังจากนั้นล่าสุดจะแสดงว่าวิธีของ Redux so ถ้าเกิดว่าอยาก skip ahead หรือไปข้างหน้า Redux ถ้าเกิดว่าอยากไปข้างหน้า Redux ไปได้ครับและก่อนนั้นผมอยากแสดงว่า theory ของใช้ทั้งหมดวิธีนี้และไปถึง Redux ทำไมและอย่างไรครับ so ที่เด็กจะอธิบายว่าเป้าหมายของเราคืออะไรครับเป้าหมายของเราแค่ตี increment และทีนี้จะแสดงว่าเบอร์และเบอร์จะไปขึ้นหรือ decrement เบอร์จะไปลบและหลังจากนั้นมีฟังก์ชันอื่นๆไม่มี increment ไม่มี decrement อันนี้คือฟังก์ชันอื่นcompletely separate ไม่มีเป้าหมายข้างใน increment หรือ decrement และแสดงอย่างไรข้างในโค้ดของเราครับเพราะว่าอันนี้คล้ายๆกันถ้าเกิดว่าอันนี้เป็น auth name และอันนี้คือ add to cart ทั้งสองฟังก์ชันไม่เหมือนกันและรวมอย่างไรและแยกอย่างไรใน context และแยกอย่างไรข้างใน Redux จะแสดงว่าทั้งสองด้วยครับ so in here I will introduce toggle button and how to separate and ทีนี้ introduce toggle button and how to separate as well so จะแสดงว่าทั้งสองวิธีนี้ข้างใน useContext แต่ว่าที่เด็กแค่อยากทำแสดงว่าใช้ increment decrement ใช้ useState และ limitation ของ state คืออะไรครับ so ที่เด็กจะมีcounter set counter และจะใช้ useState ที่นี้ครับ and why is not auto-completing แต่ไม่เป็นไรครับ useState เป็นศูนย์และ import useState ข้างบนได้ครับและ from React ก็ได้ครับและทีนี้จะเขียนว่า counter so เพิ่ม counter ข้างในนี้และเราจะแสดงว่ามีเบอร์ศูนย์ที่นี่ครับ cool และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากใช้วิธีของ increment ผมจะสั่ง increment ฟังก์ชันข้างบนผมรู้ว่าใช้ set counter ข้างในนี้แต่ว่าผมอยากแสดงว่าฟังก์ชันของ set or increment ทีนี้เพราะว่าอันนี้สำคัญเมื่อไรเราจะเปลี่ยนไปถึง useReducer และสำคัญข้างในวิธีอื่นๆในอนาคต so ทีนี้ set counter previous counter และ previous counter plus 1และผมจะสั่ง decrement function และทีนี้มี decrement function และทีนี้จะมี previous counter minus 1และข้างล่างข้างใน button ผมจะเขียนว่า on click เท่ากัน increment และทีนี้ on click decrement on click คือ decrement โอเค so ถ้าจะตี increment ทำอย่างถูกต้องถ้าจะเขียนว่า decrement ทำอย่างถูกต้องครับโอเค cool
so ไม่มีปัญหาข้างในนี่ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so ทีนี้ so we've done use state so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง use reducer โอเค so ใช้ use reducer ยังไงครับ so จะลบทั้งสองนี้และข้างใน use reducer ใช้วิธีของ constant มี initial state ของเราครับมี dispatch ขอโทษครับอันนี้ state ของ elements ของเราครับ or state และมี use reducer และข้างใน use reducer มี reducer function และมี initial state โอเค so reducer function มาจากที่ไหนและ initial state มาจากที่ไหนครับ so ข้างบนข้างนอก function นี้ครับจะใช้วิธีของ reducer ข้างบนและ state initial state ด้วยครับ so const initial state เท่ากัน counter เป็น initialize to 0 และข้างหลังใช้ function reducer หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ function ใช้ const reducer อาจจะเห็นแบบนี้หรือเห็นแบบ function ทั้งสองวิธีก็ได้ครับมี state มี action และใช้ arrow function ได้ครับและข้างใน state หรือ function มี if statements และ if action dot type เท่ากัน increment เราอยากกลับเขียนแบบนี้ได้ครับ so return counter state dot counter plus 1 okay cool และจะเขียนว่า decrement so มี decrement okay state dot counter minus 1 cool และเรียก function ทั้งสองนี้อย่างไรครับจะ copy ทั้งสองวิธี function increment function decrement และใส่ข้างหลังได้ครับและ uncomment นี้และผมจะลบ set counter ลบ set counter และเขียนว่า dispatch dispatch ข้างใน object type colon increment และข้างในนี้มี dispatch มี object มี type colon decrement โอเค so ทีนี้ไม่เขียนว่า counter ที่นี้ oh no มีปัญหาที่นี้เพราะว่าผมไม่ได้อยาก counter ที่นี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ counter ไม่ได้ใช้ counter ที่นี้จะลบนั้น this is for local use state และข้างในนี้ this is for use reducerและข้างใน use reducer เราจะใช้วิธีแบบนี้ครับเขียนว่า state dot counter cool มี increment ทำงานถูกต้องมี decrement ทำงานถูกต้องครับโอเค cool ยังไม่ติดต่อ toggle button so ไม่มีเป้าหมายทางนี้แต่ว่า decrement increment ทั้งสองวิธีทำงานถูกต้องครับ awesome okay so now that we've done use reducer and use state มีปัญหาถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ข้างใน counter อื่นใช้อย่างไรครับตัวอย่างเช่นว่าผมจะแค่สั่งไฟล์อื่น so clear this and touch source components another counter .js so ข้างใน another counter .js ถ้าเกิดว่าใส่ทั้งหมดข้างในนี้และลบทั้งหมดจาก counter ที่นั้นและลบทั้งหมดนี้ลบทั้งหมดข้างบนและเขียนว่าที่นี่ another counter ใช้ state counter ข้างในนี้ใช้ function increment และ decrement ข้างในนี้อย่างไรครับไม่มีวิธีตัวนี้ครับ so ข้างใน function นี้ we can't use limitation of using state or use reducer cannot use these in other files can only use them locally so จะทำอะไรบ้าง what do we do
oops. So what do we do? All right. So ผมจะแนะนำว่า use context so ถ้าเรามี2 component 3 component หลาย component และอยากใช้ variable แบบนี้ variable อยากใช้ state หรืออยากใช้ variable นี้ข้างในไฟล์อื่นๆที่เกี่ยวกับ use context so จะแสดงว่าใช้ use context อย่างไรครับ so ตอนนี้จะแนะนำ use context so make their touch or make their source และข้างใน source ผมจะสั่ง folder store so ข้างใน source มี store ที่นี่มี components และมี store ขอโทษครับข้างใน components mv source store to source components store ขอโทษครับ so ข้างใน components มี folder store แล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าอยากสั่งข้างๆ components หรือข้างล่างแล้วแต่คุณ doesn't really matter บางครั้งจะเห็นว่าข้างใน components บางครั้งอื่นจะเห็นข้างในเท่ากันชั้นของ components so it's up to you so I'm going to move it back to source components and store แค่จะเขียนว่าถึง source and we'll have it here in our store so ข้างใน store touch source store จะเขียนว่า 03 counter context dot counter context store dot js so มี counter context store dot js อันนี้คือ example 3 เขียนว่า 03 เพราะว่าเท่ากัน example 3 ที่นี่ครับ so counter context store js และข้างในนี้ผมอยากใช้ create context so จะใช้ create context จากข้างบนและจำเป็นต้องสั่งlistener or holder of the variables so const counter context เท่ากัน create context แค่นั้นครับ so this is the value we will import into our components และหลังจากนั้นจำเป็นต้องใช้ function เขียนว่าที่นี่ export ได้ครับและ function counter context provider และข้างในนี้จะมี props ด้วยครับและข้างใน counter context provider มี function มี return และข้างในนี้มี counter context สำคัญมากอันนี้ใช้ counter context ใช้นี้และ dot provider และระหว่างทั้งสองนี้ใช้ props dot children ทำไมจำเป็นต้องใช้ props dot children ที่นี่เพราะว่า this is the function that will be in our index.js this will be our listener this will be our listener for variables so managing global state manager okay manager slash provider okay so ข้างในนี้ counter context ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ value และข้างในนี้แค่จะเขียนว่า hello ทีเด็กผมแค่อยากแนะนำถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งหมดทำงานติดตั้งถูกต้องครับ so counter context provider จะเขียนว่า export default ข้างๆ so export default ที่นี้ได้ครับ so มี counter context เราจะใช้ข้างใน components และ counter context provider เราจะใช้ข้างใน index.js และ index ข้างใน index.js so ข้างในนี้ index.js ข้างบน app มี counter context provider ทีนี้และ wrap app function ได้ครับเพราะว่าอันนี้คือ props.children โอเค cool และข้างใน counter และ another counter
จะใช้วิธีของ import ทีนี้ครับแต่ว่าจำเป็นต้องเขียนว่าอันนี้ state counter อันนี้จะมีปัญหาอันนี้จะมี error ทีนี้ so จะ copy นั้นและนี้ผมจะลบทั้ง3วิธีนี้ตอนนี้และแค่อยาก import useContext และใช้วิธีของ let's do this real quick so จะแสดงว่าข้างในนี้ทีเด็ก so another counter so แสดงข้างหลังที่นี้ได้ครับ so here's our another counter ข้างหลัง then let's call this another counter there we go make that smaller so ตอนนี้ไม่มี button ผม comment button ผมแค่ toggle button ข้างหลังและผมจะใช้วิธีของ const counter ctx และนี่คือ variable ใช้ local ข้างในนี้ได้ครับและ use context ใช้วิธีที่นี้ครับและ use context คืออะไรครับ counter context ไม่ใช่ counter context provider ใช้ counter context และทีนี้ผมจะแค่ console.log counter context และข้างใน view developer tools เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับมี hello ที่นี่มาจากที่ไหน another counter line 8ทำไมครับเพราะว่ามาจากที่นี่ครับมาจาก value ที่นี่ so เราใช้ hello ที่นี่ผ่าน variables ได้ครับ so จากที่นั้นผมจะเขียนว่า const context equals to counter และทีนี้จะเขียนว่า hello okay cool so ข้างในนี้จะเปลี่ยนไป hello ถึง context และจะ refresh ที่นี่และมี counter value ที่นี่คือ hello so แสดงว่า hello ถูกต้องที่นี่มี state.counter เปลี่ยนไป state counter ถึง counter ctx และทีนี้มี counter value คือ hello cool ติดตั้งถูกต้องแล้วครับ and let's fix increment และ decrement increment และ decrement มาจากที่ไหนครับ so ข้างในไฟล์นี้มี increment และมี decrement และผมจะใช้ use reducer ใช้ use reducer จากที่นี้ได้ครับ so จะ copy ทั้งหมดนี้ได้จากที่นั้นและใส่ข้างใน function ของ counter context provider so ใส่ทั้งหมด state มี dispatch มี reducer มี initial state และมี dispatch increment dispatch decrement ที่นี้ก็ได้ครับและจำเป็นต้อง import use reducer ด้วยครับ use reducer cool และยังไม่มี reducer และไม่มี initial state มาจากที่ไหนครับมาจากข้างบนที่นี่ so copy these two ได้ครับและใส่ข้างใน store ได้ข้างบนทั้งหมดหลังจาก import มีทั้ง2 initial state และมี reducer cool okay so จำเป็นต้อง import ทีนี้มี counter อันนี้เปลี่ยนไปถึง state.counter so state.counter cool และมี increment function ที่นี้และมี decrement function ที่นี้ด้วย so ข้างใน another counter js จะ undo these two และติดตั้ง counter increment or ติดตั้ง increment และ decrement ติดตั้งกับ counter ctx counter context dot incrementและ counter context dot decrement okay refresh ที่นี้มี increment มี decrement so counter value hey that's so cool ใช้ได้ครับ alright so ข้างใน counter js ใช้วิธีเหมือนกันได้ไหมครับใช้ได้ครับ so ข้างใน use reducer ผมจะ comment out ทั้งหมดนี้และข้างบน comment out ทั้งหมด initial state และ reducer functions ด้วยครับและข้างใน use context จะแค่ const counter ctx equals to use context และ use context ใช้ counter context so counter context and use context มาจากข้างบนและหลังจากนั้นเปลี่ยนไปใช้ state counter ที่นี้ผมจะลบนั้น
และ copy ทั้งสองนี้และ this is for use context และ use context เปลี่ยนไปถึง counter ctx so มี counter ctx ทีนี้ครับและมี increment และ decrement ไม่มี oh no ทำอะไรบ้างเพราะว่าใช้ counter ctx dot increment cool และมี counter ctx dot decrement cool และหลังจากนั้นมี increment ทั้งสองนี้จะเปลี่ยนไปด้วย so oh wow อันนี้ increment another counter และข้างบน counter จะเปลี่ยนไปผมจะเขียนว่า decrement และ decrement ข้างใน another counter เปลี่ยนไปเฮ้ยมีทั้งสอง component นี้มี value เหมือนกันครับเพราะว่าผมใช้ counter ผมใช้ context อันนี้ global state awesome และหลังจากนั้นผมอยากแสดงว่าใช้วิธีของ toggle button ผมอยากติดตั้งฟังก์ชัน my ข้างใน context ของเราใช้วิธีนี้อย่างไรครับใช้วิธีแบบนี้ได้ครับใช้วิธีข้างใน counter context ไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเพิ่ม on click function ที่นี่แต่ว่าใช้ on click function ข้างในนี้อะไรใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so function toggle handler และจริงๆควรเขียนว่า handler increment handler decrement handler และผมจะเขียนว่า toggle handler และข้างหลังที่นี้ใช้ dispatch ใช้ type และ toggle handler และข้างใน toggle handler ข้างบนมี if statement แบบนี้จะ copy ได้ครับและเขียนว่า action type toggle handlerโอเค cool และทีนี้ return มีตัวนี้ counter แต่ว่าไม่ใช่ counter show counter โอเค cool และทีนี้ state show counter แต่ว่าผมอยากใช้ opposite ของนี้ so I'll do a not symbol in front state show counter และทีนี้ข้างบนเขียนว่า show counter และทีนี้เขียนว่า false so ที่เด็กไม่อยากแสดงshow counter และทีนี้อยากแสดง show counter และจำเป็นต้องเพิ่ม toggle handler ข้างหลังมัน function so toggle handler ข้างหลังได้ครับโอเคติดตั้ง counter ข้างในนี้อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าใช้ another counter หรืออยากใช้ counter ทั้งสองวิธีก็ได้ครับและแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับ so if we refresh ข้างในนี้มีข้างใน another counter เขียนว่า console counter ctx มีฟังก์ชันของ counter มีฟังก์ชันของ increment decrement และมี toggle handler ที่นี่ cool so ข้างใน another counter เขียนว่า on click ถ้าเกิดว่าอยากเขียนแบบนี้หรือเขียนใน counter.js แล้วแต่คนครับ up to you so เขียนว่า on click equals to counter ctx dot toggle handler so เขียนแบบนี้ได้ครับ so save ได้และเราจะแค่เพิ่มวิธี toggle handler ที่นี่ so counter ctx dot show counter and there we go oh no ที่เด็กเป็น false so ไม่แสดงที่นี่ toggle button hey wait a minute ทำไมไม่ถูกทำไมไม่แสดง wait why did this change to nan อันนี้ไม่ make sense ครับ so we toggle button here และ toggle button ลบจากที่นั่นทำไมเปลี่ยนไปถึง nan ไม่เข้าใจโอเค so มีปัญหาข้างใน project ของเราเพราะว่าข้างบนข้างใน reducer function return statement จะแค่ return เราเขียนอะไรข้างในนี้ครับแต่ว่าเราอยาก return counter ด้วยข้างในฟังก์ชันนี้และข้างในฟังก์ชันของ increment และ decrement อยาก return counter ด้วยครับ so มีสองเลือกที่นี่อาจจะเขียนว่า show counter ถึง state show counter ไม่เปลี่ยนไปอะไรข้างในนี้ so เขียนแบบนี้ได้ครับนั่นคือวิธีที่เด็กเขียนแบบนี้ก็ได้ครับและข้างหลังมี counter state counter เขียนแบบนี้ so เขียนแบบนั้น
ก็ได้ครับ so มี toggle button ที่นี้ทำไมยังไม่แสดง let's take a look และข้างใน another counter show counter oh ผมยังไม่เพิ่ม show counter ข้างในนี้ด้วยครับ so ผมเขียนผิดที่นี้ผมจำเป็นต้อง show counter และ state dot show counter ที่นี้โอเค so ที่นี้ toggle button จะทำงานถูกต้องหลังจากเราจะเพิ่ม show counter ข้างในนี้เพราะว่าอยากใช้ show counter ที่นี้ข้างใน counter value so toggle button ทำงานถูกต้องครับและมี increment และ decrement ทั้งสองวิธีทำงานถูกต้องครับ awesome so ทำไมไม่ลบจาก counter ที่นี้ครับเพราะว่าข้างใน counter ไม่อยากใช้ข้างในนี้ so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ show counter ข้างใน counter นี้ใช้ได้ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ไม่ต้องและทีนี้จะเปลี่ยนไปแต่ว่าข้างในฟังก์ชันนี้ไม่ make sense ทั้งสองนี้ด้วยกัน this doesn't make sense example this function example auth mixed with cart changes so ถ้าเกิดว่านี้ทั้งสองเกี่ยวกับcart changes shopping cart changes item goes in item comes out มีสิ่งที่ข้างใน cart มีสิ่งที่ลบจาก cart อันนี้ทั้งสองฟังก์ชันเกี่ยวกับนั้นตัวอย่างเช่นอันนี้เกี่ยวกับ authentication ทำไมทั้งสองนี้ด้วยกันไม่ make sense ควรแยกกัน so แยก toggle function ข้างบนจากนี้อย่างไรครับ so we're going to separate these two so touch source store 03 toggle context store.js so ตอนนี้มี toggle context store so จะ copy ทั้งหมดจากที่นี้และใส่ข้างใน toggle store ได้ครับและผมจะลบทั้งหมดนี้จาก toggle context และลบ counter so ข้างในนี้มีแค่สิ่งที่เกี่ยวกับtoggle handler และจะลบ increment decrement และมีแค่ toggle handler จะลบ increment decrement จากที่นี้และลบ counter ด้วยครับโอเค cool และจะเปลี่ยนไปชื่อของนี้เปลี่ยนไป counter context ถึง toggle context so we are going to go with toggle context so toggle context ข้างบน toggle context provider toggle context dot provider และ toggle context ที่นี่ครับโอเค save นี้ได้ครับและเพิ่ม toggle context ที่ไหนครับเพิ่ม toggle context ข้างใน index.js โอเคทำได้ครับ so now we implement toggle context dot provider toggle context provider และ wrap function app ได้ครับ so we save that okay so ข้างใน counter context ลบทั้งหมดเกี่ยวกับ toggle ได้ครับ so toggle handler goes away and show counter goes away และ toggle handler goes away และข้างบนมี toggle function นี้ลบได้ครับและ counter นี้ลบได้ครับ so now we're going to have some problems ถ้าเกิดว่า refresh ข้างในนี้จะมีปัญหากับ toggle button เพราะว่าไม่มีฟังก์ชันของ toggle button และทีนี้ไม่มีฟังก์ชัน increment decrement ทำงานถูกต้องครับแต่ว่าไม่มีฟังก์ชันของ toggle so ใช้ toggle ได้ครับข้างในนี้จำเป็นต้อง import toggle counter so ใช้วิธีนั้นอย่างไรครับใช้วิธี import the toggle context so const toggle ctx equals to useContext และ toggle context ได้ครับและ toggle context ใช้ที่นี่เพราะว่า show counter ไม่มี toggle ctx so if we do a console.log toggle ctx ได้แสดงว่า
อะไรข้างใน toggle ctx มี show counter และมี toggle handler cool ถ้าเกิดว่าเราจะ console counter ctx มี counter increment และ decrement และมี toggle show counter and toggle handler okay cool และเปลี่ยนไป counter ctx กับ toggle ctx และ toggle handler เป็น toggle ctx cool refresh นี้และ toggle button ทำงานถูกต้องครับและยังมี increment และ decrement ทำงานถูกต้องด้วยครับ so เราแยกทั้งสองนี้ข้างใน 03 and 03 counter context store and toggle context store และใช้วิธีที่นี้ stacking ได้ครับของ context providers okay that was not fun it was not easy it was a little complicated so มีปัญหาข้างในนี้ context has an issue let's do a 03 it's an issue with stacking too many contexts ทีนี้จะมีปัญหาถ้าเกิดว่ามีหลาย context หลาย function มี stack ได้ครับแต่ว่ามีปัญหาข้างใน application และอาจจะมีปัญหากับ break something else so too many listeners ข้างในนี้ so Redux แก้ปัญหานี้ครับ so มีวิธีข้างใน Redux จะแก้ปัญหานั้นได้ครับและจะเพิ่ม reducers หลาย reducers แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรข้างใน index.js หลังจากติดตั้งถูกต้องครับ so ที่เด็กผมไม่ install Redux.js toolkit or actually install Redux.js toolkit และ install Redux React ด้วยครับ so จะแสดงว่าใช้วิธีทั้งสองนั้นได้อย่างไรครับ so npm install React Redux ที่เด็ก so ที่เด็กผมจะใช้ React Redux อันนี้วิธีเก่าแต่ว่าอยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรเพราะว่ายังเห็นข้างในโปรเจกต์อื่นได้ครับ so ผมจะหลังจาก install มี package.json จะมี React Redux ที่นี้ครับและผมจะสั่งโฟลเดอร์ make their source store Redux example so ข้างใน store มีโฟลเดอร์ Redux example และข้างใน Redux example ไม่ต้องทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากเขียนข้างใน store directly ทำได้ครับแต่ว่าผมจะแค่ touch source store Redux example 04 main Redux store.js okay so นี่คือ main Redux store.js และผมจะ copy ทั้งหมดจากที่นี่ครับso copy นี้ได้ครับผมจะ refactor นี้นิดเดียวแต่ว่า copy นี้ก็ได้ครับและใส่ข้างในนี้ได้และมี create store เป็นถูกต้องครับมี counter reducer นี้เปลี่ยนไปจาก value ที่นี้ผมจริงๆอยากใช้ counter และใช้ initial state so initial state เหมือนกันจาก or ใช้ initial state ที่นั้นและใช้ const initial state ที่นี้เท่ากัน counter และเป็นศูนย์ที่นี้ so ก็ได้และที่นี้ผมจะเปลี่ยนไป switches ถึง if statements so ลบทั้งหมดได้ครับและข้างในนี้ copy จากที่นี้ได้ครับ so we're going to use our same reducer style ที่นี้ so ข้างใน main Redux store ข้างในนี้ paste ได้ครับเพราะว่า action มี action ที่นี้ครับ so ใช้ action เหมือนกันเพราะว่าอันนี้คือ reducer so อันนี้คือ increment และผมจะลบ state counter actually I can keep in the counter for now let's do this let's do show counter และเปลี่ยนไป false และข้างในนี้จะเปลี่ยนไป show counter จะลบนั้นถึง state และเปลี่ยนไปแบบนี้ได้ครับ so we can easily just copy the same state และไม่ต้องเปลี่ยนไป show counter actually let's get rid of it ไม่ต้องใช้ counter ข้างใน example นี้ครับแค่อยากแสดงว่า state และเปลี่ยนไปนี้ถึงวิธีอื่นในอนาคตได้ครับและท
ทีนี้มี function counter reducer มี state จาก initial state ข้างบนและมี action ของ action type increment action type decrement increment นี้ counter.state.counter plus 1 counter เท่ากัน state.counter minus 1 ส่วนนี้เหมือนกันกับ context ข้างใน reducer ของ context setup แต่ว่า context setup มี provider ที่นี่ครับ so provider ติดตั้งอย่างไรครับ so ที่แรกข้างในนี้ผมจะแค่เปลี่ยนไปนี้ถึง constant และเขียนว่า export default store โอเค cool so มี initial state จากวิธีเหมือนกันจากข้างบนที่นี้มี reducer state จากวิธีเหมือนกันที่นี้แต่ว่าสั่ง constant or สั่ง provider state อย่างไรครับสั่งทั้งหมด provider state ข้างใน project ของเราอย่างไรข้างใน index.js ผมจะแค่ copy และ comment ทั้งหมดนั้นและ paste ข้างในนี้ผมจะลบทั้งสองวิธีนี้และลบทั้งสองวิธีนั้นและข้างบนผมจะแค่ comment out counter context provider และ toggle context provider และข้างในนี้จะใช้วิธีของ provider และ provider มาจากที่ไหนครับ provider มาจาก Redux so เขียนว่าข้างบน import provider from React Redux และ provider จะไม่ได้คิดว่าไม่มี default export แต่ว่าแบบนี้และ provider จำเป็นต้องเพิ่ม store so เขียนว่า store เท่ากันอันนี้เหมือนกัน context เหมือนกัน store and import store จาก main Redux store ได้ครับ and let's make sure and does not contain a default export let's see ผมเขียนผิด yep export default store oh my save ที่นี้ขอโทษครับ there we go that's better and ข้างใน counter ของเราครับ okay so ตอนนี้จะลบ counter context และจะใช้วิธีจาก Redux so วิธีข้างใน Redux คืออะไรครับมีสองวิธีสำคัญมี use selector และมี use dispatch ทั้งสองวิธีนี้สำคัญมาก so ข้างบนจะ import use selector และ use dispatch และจะลบ counter context เพราะว่าไม่ต้องใช้และ use context use reducer use state ลบทั้งสองนั้นด้วยมีแค่ use dispatch และ use selector so let's move that down here และหลังจากนั้น use selector ใช้นี้อย่างไรครับใช้นี้ state เท่ากัน state dot counter และ use dispatch ไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้และ use selector const counter ที่นี้ก็ได้ครับและที่นี้มี const dispatch ทำไมใช้ dispatch เพราะว่า dispatch จะสำคัญเมื่อไรเราจะใช้วิธีจากที่นี้ครับ so ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so dispatch นี้เท่ากัน dispatch นี้อันนี้เหมือนกันกับวิธี use reducer very similar แต่แค่แยกกัน so ตัวอย่างเช่นมี state มี dispatch และหลังจากนั้นมี use reducer และ use reducer มี reducer และมี initial state well ผมจะแยกนี้เราแยกนี้ state ที่นี้คือ state เหมือนกันที่นี้และ dispatch เหมือนกัน dispatch ที่นี้แต่ว่าข้างในฟังก์ชันของเราครับเราใช้ use selector ติดต่อกับ reducer แล้วและ dispatch ติดต่อกับ reducer แล้วด้วยครับ so use selector ติดต่อกับ initial state และ dispatch ติดต่อกับ reducer โอเค so จะลบนี้และข้างหลังมี counter ctx ลบทั้งสองหรือทั้งสาม counter ctx ที่นี่และจะ save นี่และหลังจาก save oh no มีปัญหาที่นี้ครับเพราะว่าข้างใน project ของเราผมเขียนผิดที่นี้ครับ
ข้างใน reducer ข้างใน counter context setup มี reducer function แบบนี้ครับมี increment มี decrement มี reducer function มี increment มี decrement แค่นั้นทั้งสองนี้ครับแต่ว่าข้างในถ้าเกิดว่าเขียนตัวเองและคิดว่าเหมือนกันเหมือน reducer คล้ายๆกันแบบ reducer แต่ว่าข้างหลังที่นี่จำเป็นต้องเขียนว่าข้างใน our main Redux store return state ที่นี้คือสำคัญมากหลังจาก return state then everything will work just fine so มี counter example 1 2 3 4 5อันนี้ถูกต้องกับ Redux store ที่นี้ okay that was a lot now มีปัญหาอื่นผมอยากใช้ slices or ผมอยากใช้ toggle counter toggle context so เพิ่ม toggle context ข้างใน main Redux store อย่างไรครับ for that เราจำเป็นต้องเพิ่ม Redux toolkit so จะใช้วิธีจากที่นี้มี Redux toolkit ที่นี้ครับ so มี Redux toolkit and npm install Redux toolkit so install นั้นได้ครับและหลังจากนั้น Redux toolkit ใช้วิธีของ slices และ configure store so เราจะrefactor นี้นิดหน่อยครับ so I'm going to comment all of this out so comment ทั้งหมดนี้ comment ทั้งหมดนี้ได้ครับและข้างใน main Redux store ของเราครับมี import create slice และไปถึงที่นี้และใส่ทั้งหมดข้างในนี้ครับโอเค so เกิดอะไรข้างในนี้มี create slice และมี configure store create slice คือวิธีของสร้าง reducer function กับ initial state กับชื่อด้วยครับ so ที่นี้มี counter มี initial state ผมจะเปลี่ยนไป value ถึง counter และ reducer เปลี่ยนไป incremented ถึง increment decremented ถึง decrement และถ้าเกิดว่าอันนี้เปลี่ยนไป or ดูแปลกเปลี่ยนไปนี้ถึงfunction ธรรมดาได้ครับ so ลบนี้ได้ครับจนถึงจาก colon ถึง arrow ลบได้และเขียนว่า state so อาจจะเห็นแบบนี้หรือเห็นแบบนี้ทั้งสองวิธีก็ได้ครับและเขียนว่า counter ที่นี้และเขียนว่า counter ที่นี้เพราะว่าเราอยากใช้วิธี counter cool so มี counter slice มี create slice อันนี้วิธีสำคัญมากและหลังจากนั้นมี counter slice actions แต่ว่าไม่อยากใช้ incremented decremented แบบนี้เพราะว่าจำเป็นต้อง import increment decrement ผมอยากแค่ใช้ export counter actions equals to counter slice dot actions อันนี้จริงๆวิธีเรียก increment และ decrement so ติดตั้งอย่างไรครับมี store ที่นี้มี reducer ที่นี้ okay cool so export default store cool ก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้คือ main Redux store ข้างใน index.js มี main Redux store ที่นี้และมี store ที่นี้ด้วยและไม่ต้องเปลี่ยนไป provider อะไร provider เป็นถูกต้องที่นี้ครับ so ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรข้างในนี้มีแค่ refactor ข้างบนนิดเดียวถึงวิธีนี้ so ใช้ข้างใน counter ตัวนี้อย่างไรครับ so ตัวนี้จะวิธีเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับข้างใน use selector will keep dispatch และข้างบนผมจะเขียน comment for React Redux for Redux.js toolkit และข้างในนี้ state.counter state.counter actually we can keep it state.counter ที่นี้ก็ได้ครับและfunction ที่นี้จะเปลี่ยนไป so let's make sure this will yeah so ที่นี้ increment จะเปลี่ยนไป increment จะเปลี่ยนไป to counter actions dot increment and dispatch
จะเปลี่ยนไปถึง counteractions dot decrement cool so ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขียน increment ถ้าเกิดว่าเขียน decrement ทั้งสองวิธีก็ได้ครับ so we're working just fine here no problems so มีวิธีactually ผมเขียนผิดข้างบนและทีนี้ก็ได้ครับ so nothing really changes except for counteractions so ทำไมเขียนแบบนี้ครับ so ข้างใน main function ทีนี้เราเปลี่ยนไปใช้ React.js toolkit or Redux.js toolkit และตอนนี้ผมอยากเพิ่ม counter function ของเราครับยังไม่มี counter function ติดต่อข้างใน project นี้ครับ so ข้างใน main Redux store มี counter ข้างในนี้ทั้งหมดข้างในนี้เป็น counter so ที่เด็กผมจะแยกจากที่นี้ so let's create touch source store Redux example 04 counter Redux store.js และผมจะ copy ทั้งหมดนี้ผมจะลบจากที่นั้นและใส่ข้างใน counter Redux store so ไม่ต้อง configure store มีแค่ counter slice create slice อันนี้ทั้งหมดก็ได้ครับและมี export counteractions or counteractions counter slice dot actions ก็ได้และมี export default มี counter slice dot reducer เพราะว่าจริงๆผมแค่อยากใช้ reducer function จากที่นี้มี actions มาจากที่นั้นแล้วครับ so มี counter slice reducer so save that และข้างใน main counter slice reducer oh no ไม่มีอะไรข้างในนี้ so import มี counter reducer from for counter Redux store และมี counter reducer ที่นี่ครับแค่นั้นครับและหลังจากนั้น save ได้ครับและทีนี้จะแยกไปเพราะว่า or จะ break เพราะว่า counteractions เราเปลี่ยนไป counteractions so counteractions มาจากที่ไหนตอนนี้ครับมาจาก counter Redux store so ข้างใน counter ของเราข้างบนมี counteractions มี counter main มี 04 counter Redux store และ configure store is not defined ผมลบจากที่นั้นโอ้ขอโทษครับผมลบจากที่นี่ขอโทษเขียนผิด so we need to import configure store here as wellขอโทษครับ alright so with that we can increment and decrement ถูกต้องครับและเราจะติดตั้ง toggle button เพราะว่า toggle button ตอนนี้ไม่ทำงานถูกต้องครับ so we can do a touch source store Redux example 04 toggle Redux store.js และมี Redux store ที่นี้ผมจะ copy ทั้งหมดที่นี้จากนั้นถึงที่นี้และเปลี่ยนไป counter slice ถึง toggle slice so มี toggle slice และเปลี่ยนไป counter ถึง toggle และ initial state show counter เป็น false และทีนี้ state dot show counter เท่ากัน show or state dot show counter และลบ decrement ได้ครับและเปลี่ยนไป increment ถึง toggle handler alright แค่นั้นครับและมี counter actions เปลี่ยนไปนี้ถึง toggle actions okay so มี toggle slice export toggle slice dot reducer มี toggle actions และ toggle actions ที่นี่ครับ toggle slice dot actions so toggle slice dot actions เท่ากัน toggle handler cool alright so with that ข้างใน main Redux store oh no เพิ่มข้างในนี้ยังไงครับจำเป็นต้อง import toggle reducer from dot slash 04 toggle Redux store ทำไมเขียนว่า toggle reducer เพราะว่าข้างใน toggle reducer อันนี้คือ export default
so ใช้วิธีแบบนี้คือเพราะว่าอันนี้คือ default export so เขียนแบบนี้ได้ครับ toggle reducer so ผมจะ import toggle reducer และเปลี่ยนไป reducers ที่นี้ถึง object อันนี้สำคัญมากเป็น object so เขียนว่า counter object และเขียนว่า toggle object so มีวิธี toggleมี toggle reducer และอันนี้จะแยกเพราะว่าไม่มี state dot counter ตัวนี้ครับ so we found objects are not valid this is a weird error อันนี้คือปัญหาเพราะว่า weird error ที่นี้แต่ว่าข้างใน counter เปลี่ยนไปcounter actions มี counter redux store เปลี่ยนไป state dot counter ถึง counter and then it works ทำไมครับ so I'm going to just display counter console.log counter อันนี้จะแยกไปอีกครั้งครับ so this will break อันนี้ไม่ทำงานถูกต้องครับ and ข้างในนี้มี counter 0 so อันนี้ dictionary จริงๆครับและ dictionary แสดงข้างหลังไม่ได้ครับ so ที่นี้ state dot counter dot counter และถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ toggle handler const show counter เท่ากัน use selector state เท่ากัน state dot toggle เพราะว่ามาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้ครับ state dot toggle และข้างในนี้จะเขียน state dot toggle dot show counter และข้างใน toggle handler จะเขียนว่า function toggle handler มี dispatch toggle actions เพราะว่าเหมือนกัน counter actions so toggle actions dot toggle handler และข้างใน toggle button ติดตั้งทั้งสองนี้ so show counter ampersand และข้างในนี้ on click เท่ากัน toggle handler และทั้งหมดทำยังlet's see parameter 1 dispatch toggle actions toggle handler ผมเขียนผิดข้างใน toggle handler don't think so state show counter state toggle event target parameter 1 is not of type event oh dispatch event ทำไมเขียน dispatch eventอันนี้ผิดที่นี่โอ้ยขอโทษครับ dispatch there we go the toggle button let me increment me decrement so that is a lot และข้างใน another counter ยังไม่ติดตั้งวิธีนี้แต่ว่าติดตั้งทั้งหมดนี้ได้ครับ so ข้างใน another counter จะลบทั้งหมดนี้เพราะว่าอันนี้ใช้ useContext จะเขียน much cleaner และลบทั้งหมดนั้นข้างบน import use selector use dispatch และใช้วิธีimport counter actions และมี import toggle actions และมี toggle actions counter actions มี use dispatch มี use selector so use selector ใช้ show counter ลบ toggle context และลบ counter context and ล่าสุดมีอีกหนึ่งที่นี้ลบได้ครับ and เขียน counter context ที่นี้ขอโทษครับ missed one and so we have both of these toggle button ทั้งสองด้วยกันแล้วครับ that was a lot แต่แค่อยากแสดงว่า Redux example ที่นี้ใช้อย่างไรครับ so in review เราทำอะไรบ้างเยอะ
มากครับข้างในโปรเจกต์นี้ที่เด็กแสดงว่า useState ถูกต้องอย่างไรครับแต่ว่า useState หรือ useReducer มีปัญหาอะไรใช้ข้างใน component แค่นั้นใช้ข้างนอก component ไม่ได้ครับ so O1 and O2 can only be used inside a component not outside so เปลี่ยนไป useReducer ทำไมแนะนำ useReducer เพราะว่า useReducer สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ useContext หรืออยากใช้ Redux Reducer เป็นสำคัญมาก so เราเปลี่ยนไปถึง useContext useContext ใช้วิธีได้ครับแต่ว่ามีปัญหามากกับ useContext เพราะว่าถ้าเกิดว่ามี2 function อื่นจำเป็นต้องเพิ่ม function โดย function ข้างใน index.js และจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน index.js so we have an issue with order and stacking of context so อันนี้ปัญหากับ search order ข้างในนี้โอเคแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับใช้ magic ของ Redux และหลังจากนั้นใช้วิธีอะไรข้างใน Redux ใช้วิธีของ slices อันนี้คือ slice และข้างใน slice มีชื่อของ slice คืออะไรมี initial state คืออะไรและมี reducer functions คืออะไรครับและหลังจากนั้นไม่ต้องทำ return แบบนี้แบบ functions นี้ครับไม่ต้องใช้ if action type อะไรแบบนี้จำเป็นต้องแค่ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ครับโอเค so ข้างใน increment state ยังไม่คุยเกี่ยวกับ actions or payloads เพิ่ม payload ข้างในนี้อย่างไรครับ so ข้างใน counter.js ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม increment 10 ทุกครั้งใช้วิธีนี้อย่างไรครับ so I want to add 10 to this ผมอยากเพิ่ม10แต่ว่าไม่มี10ตอนนี้แค่เบอร์1 so มีเบอร์10ทีนี้มี payload ข้างใน counter redux so ข้างใน state ทีนี้เขียนว่าaction dot payload so เขียนแบบนั้นได้ครับกระโดดครับเขียนทีนี้มี state และมี action there we go let me increment refresh ทีนี้ toggle let me increment there we go so ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม action หรือเพิ่ม payload จะไม่ต้องเขียนว่า action ข้างในนี้และเพิ่ม payload ได้ครับและถ้าเกิดว่าใช้ payload เป็น dictionary payload dictionary payload list payload string ทั้งหมดวิธี payload ก็ได้ครับแล้วแต่คุณครับ so if you want ในสถานการณ์ของเราครับแค่จะเขียนว่าเบอร์10ครับแล้ว we can increment 10ขอโทษครับผมลืม there we go that fixed it so we can toggle and increment 10 30 40 50แล้ว decrement ยังไม่เปลี่ยนไปเพิ่มข้างใน decrement เหมือนกันได้ครับและข้างใน counter redux มี state และมี action ทีนี้ครับแค่นั้นและ decrement by 10ก็ได้ครับ so toggle and decrement by action dot payload ขอโทษ and there we go refresh toggle and why is it not decrement เขียนผิดไหมLet's take a look. Sold.log action. Let come back counter. Save ทีนี้ถูกต้องไหมถูกต้อง and we'll hit decrement. Yeah, there's my payload of 10. So ข้างใน action dot payload state dot counterเขียนผิดไหม There we go. I don't know what was wrong there. Weird. แต่ว่าถูกต้อง Alright, maybe I said a typo. แต่ว่า action payload ที่นี่ถูกต้องครับและ action payload so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ dictionary list whatever ก็ได้ครับได้
All right, so with that, I know that was a lot. ผมรู้ว่านั่นคือยาวมากและใช้ Redux อย่างไรและใช้ syntax ของ Redux อย่างไรอันนี้คือ basic Redux example และแยกไฟล์ or แยก function อย่างไรครับและเพิ่ม function และเพิ่มถึง main Redux store อย่างไรใช้ทั้งหมดวิธีนั้นแล้วครับและถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody